วัสดีครับชาว YouTube ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องออสล้อเลสซิ่งครับวันนี้พาไปดูจานออสขับสดชื่นนะครับหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดเลยมาถ่ายให้ดูเลยนะครับFC จะได้ติดตามการทำงานของจานออสได้เรื่อยๆนะครับก็จานออสขับแมคโครครับก็ไลฟ์สดก็น่าจะอยู่แต่ข้างหน้าแมคโครเห็นแต่พุ่งกีครับเลยพาไปดูที่บ่อเลยครับเห็นที่แรกนึกว่าสดใสนะครับเป็นพี่น้องกันสดใสครับสดชื่นครับดูกันใกล้ๆเลยครับนี่น่าจะเป็นรถจานพงนะครับพงฮานามินะครับ